วัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้จอยอยู่ที่เอเชียทีกนะคะ วันนี้จะพาไปล่องเรือดินเนอร์ริมแม่น้ำเจ้าพระยากันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังรอขึ้นเรือนะคะ เรือรอยัลพรินเซสนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เรือรอยัลพรินเซสของเราก็มาถึงแล้วนะคะ Ladies and gentlemen, welcome to Royal Princess Cruise. สวัสดีค่ะHappy Birthday นะคะวันนี้โต๊ะไหนสมาชิกใครมีเบิร์ธเดย์นะคะประมาณ2:15หรือ2:20ประมาณนี้นะคะเราจะมา Happy Birthday ไปพร้อมๆกันนะคะตั้งแต่ลูกค้าชั้น3นะคะแล้วก็ชั้น2ในห้องแอร์นะคะแล้วก็หัวเรือด้วยนะคะประมาณ2:15ถึง2:20นะคะเราจะเบิร์ธเดย์กันในตอนนั้นพร้อมๆกันนะคะและลูกค้าทั้ง3นะคะในช่วงที่ได้เค้กแล้วเราจะเริ่มเบิร์ธเดย์นะคะถ้าเกิดท่านจุดเทียนจุดไฟไม่ติดนะคะไม่ต้องวอรี่เลยนะคะเป็นเรื่องปกติของฟลอร์ชั้น3นะคะเพราะช่วงเวลาดังกล่าวส่วนใหญ่ลมจะมานะคะลมจะแรงก็คือหลังจากที่เราลอดใต้สะพานกรุงเทพไปแล้วนะคะช่วงเวลานั้นลมจะแรงขึ้นนะคะก็อาจจะทำให้จุดไม่ติดนะคะจริงๆแอร์เรียไหนบนชั้น3ก็จุดเทียนไม่ค่อยจะติดนะคะเอาไปว่าแจ้งไว้ก่อนนะคะเผื่อลูกค้าจะได้ไม่ต้องจุดไฟนะคะเดี๋ยวชั้น2นะคะการทานดินเนอร์ที่นี่เป็นอาหารบุฟเฟ่นะคะก็จะมีทั้งอาหารไทยอาหารนานาชาตินะคะมีทั้งอาหารทะเลกุ้งแม่น้ำแซลมอนนะคะก็สามารถเลือกที่นั่งได้นะคะ มีทั้งชั้นดาดฟ้านะคะชั้น2แล้วก็ชั้นล่างนะคะซึ่งชั้นดาดฟ้าเนี่ยเราจะสามารถทานอาหารไปพร้อมกับการฟังดนตรีสดๆแบบนี้นะคะ
และสำหรับใครที่มีวันเกิดตรงกับเดือนนี้นะคะทางเรือรอยัลปรินเซสเนี่ยเขาก็จะเตรียมเค้กวันเกิดให้ด้วยนะคะเรียกว่าอร่อยคุ้มสุดๆไปเลยค่ะหอยตัวใหญ่มากเลยจะลอดใต้สะพานกรุงเทพ